แน็กชาลีอาเธอร์เฮเพลงรักเฮียเฮียทะลุ1 ล้านวิวฉลองอาหารเช้าสุดดื่มดำแหวกแนวน้องอาเธอร์เฮเพลงรักเฮียเฮียทะลุ1 ล้านวิวฉลองอาหารเช้าสุดดื่มดำแหวกแนวแน็กชาลีอาเธอร์หลังจากหนุ่มแน็กชาลีได้ปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงรักเฮียเฮียลง YouTube เมื่อวันที่4 พฤศจิกายน 63ก็ทำเอาแฟนคลับต่างชื่นชอบในความรักสัตว์ของแน็กชาลีจากภาพอุ้มตัวเงินตัวทองซึ่งเป็นนางเอกของเพลงได้เข้ามาสร้างความหวาดเสียวความครื้นเครงและความตลกขบขันจนล่าสุดมียอดทะลุไปถึง1,600,000กว่าวิวในระยะเวลาสั้นๆเรียกว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายไปอีกขั้นสำหรับการทำเนื้อร้องทำนองและเล่น MV เองของหนุ่มแน็กชาลีพาท้องแข็งแน็กชาลีฝากเพลงรักเฮียเฮียนางเอกใน MV สุดพีคแน็กชาลีเบรกกลับงานหนังคนด่าเบื่อขี้หน้ารีวิวงานไม่ผ่านโดนติงสกปรกเกินไปล่าสุดแน็กชาลีได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระหว่างฉลองความสำเร็จกับหลานรักน้องอาเธอร์ท่ามกลางบรรยากาศดื่มด่ำกลางแม่น้ำกับอาหารเช้าสุดแหวกแนวที่มาในแคปชั่น Floating Breakfast ฉลอง1 ล้านวิวเพลงรักเฮียเฮียวันนี้ตอนเช้าผมกับอาเธอร์เราว่างกันพอดีเลยคิดว่าเพลงรักเฮียเฮียของเรา1 ล้านวิวแล้ววิวก็หยุดเดินแล้ว 5,555 แต่สำหรับผม1 ล้านวิวก็ดีใจแล้วถึงใจอยากจะมี100 ล้านวิวกับเขาบ้างเราเลยคิดว่าไปฉลองกันดีกว่าช่วงนี้เห็นเพื่อนๆใน Facebook ไปกินและถ่ายรูปลงกันเยอะมากๆ Floatingbreakfast หรืออาหารเช้าลอยน้ำเลยรู้สึกอยากกินบ้าง555วันนี้เลยหารีสอร์ทในกระทมและก็ได้เจอวราพรรีสอร์ทอยู่แถวรามอินทราเจ้าของเป็นป้าแก่ๆเดินไปบ่นปวดเข่าไปแต่ใจดีมากเลยครับให้ผมได้กินข้าวฟรีแถมได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยหรูไฮโซตามรูป Floating Breakfast ครั้งแรกในชีวิตของผมกับอาเธอร์เลยคุยกันว่าเราต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่เช้านี้เราสองคนเลยเลือกที่จะใส่สูทกันเลยทีเดียวที่นี่น้ำสะอาดมากนะครับเย็นสบายมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปแถมอาหารก็มีหลากหลายเมนูมากๆแต่วันนี้ป้าเขาบอกว่าแนะนำเมนูนี้เลยที่เด็ดใครมาก็ต้องกินห่อหมกอร่อยมากแถมด้วยปลาดุก2 ตัวและตบด้วยมะม่วงกับข้าวเหนียวโอโหสุดจะบรรยายส่วนคอหมูย่างอาเธอร์ทำตกน้ำเราเลยยังไม่ได้ลองชิมตอนแรกพยายามเอาตีนคลำหาแล้วแต่หยิบขึ้นมาไม่ได้จริงๆเราเลยกินเท่าที่มีและก็เล่นน้ำไปกินไปมีความสุขมากเลยครับเพื่อนๆคนไหนดูแล้วอดใจไม่ได้อยากจะลองมากิน Floating Breakfast อาหารลอยน้ำและดื่มด่ำกับบรรยากาศไฮโซแบบนี้ก็คลำหาทางมาได้นะครับวราพรรีสอร์ทขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังเพลงรักเฮียเฮียของผมกับอาเธอร์ดีใจมากเลยครับฝันดีนะคืนนี้